แสงออโรราที่ใครหลายๆคนฝันถึงว่าสักวันจะมีโอกาสได้เห็นด้วยตาตัวเองนั้นอาจไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ที่สวยงามเท่านั้นแหละครับเมื่องานวิจัยล่าสุดในปี 2026 นั้นนักวิทยาศาสตร์ดึงข้อมูลจากยานจูโน่และพบความลับที่ซ่อนอยู่บนแกนิมิดดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวพฤหัสบดีภาพถ่ายความละเอียดสูงนั้นเผยให้เห็นว่าแสงออโรราบนแกนิมิดนั้นไม่ได้เป็นผืนเดียวกันแต่แตกตัวออกเป็นเม็ดเล็กๆที่เรียกว่าลูกปัดออโรราซึ่งมีกลไกทางฟิสิกส์คล้ายคลึงกับโลกของเราอย่างน่าประหลาดการค้นพบใหม่นี้ผนวกกับคลื่นวิทยุลึกลับที่มักจะส่งสัญญาณออกมาก่อนพายุอวกาศเป็นกุญแจไขปริศนามหาสมุทรใต้แผ่นน้ำแข็งที่ถูกซ่อนไว้และเป็นเสียงเตือนถึงภัยคุกคามจากสภาพอวกาศที่อาจทำให้โครงข่ายไฟฟ้าของอารยธรรมมนุษย์ดับวูบลงในพริบตาร่วมถอดรหัสความเชื่อมโยงอันน่าทึ่งระหว่างความงดงามภัยคุกคามและปริศนาที่เพิ่งถูกเปิดโปงในคลิปนี้กันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนกลับไปในเดือนมกราคมปี 1610 กาลิเลโอกาลิเลอีได้ส่องกล้องโทรทัศน์ขึ้นสู่ท้องฟ้าและเขาก็ได้ค้นพบจุดสว่างที่โคจรล้อมรอบดาวพฤหัสบดีซึ่งภายหลังพบว่ามันคือกลุ่มดวงจันทร์ของดาวพฤหัสและหนึ่งในนั้นคือแกนิมิดดวงจันทร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะโดยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า 5,270 กิโลเมตรถึงมันจะเป็นดวงจันทร์แต่ว่าแกนิมิดมีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์อย่างดาวพุธและดาวเคราะห์แคระพลูโตเสียอีกครับแต่สิ่งที่ทำให้แกนิมิดนั้นมีความพิเศษจนนักวิทยาศาสตร์ต้องขนานนามให้มันเป็นเสมือนดาวเคราะห์ที่ซ่อนอยู่ในคราบดวงจันทร์ไม่ใช่เพียงแค่ขนาดของมันแต่เป็นโครงสร้างภายในที่ซับซ้อนแกนิมิดเป็นเทหะวัตถุที่มีการแบ่งชั้นภายในอย่างชัดเจนโดยมีแกนกลางที่เป็นเหล็กหลอมเหลวการเคลื่อนที่ของเหลวในแกนกลางนี้ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ไดนาโมซึ่งสร้างสนามแม่เหล็กถาวรของตัวเองขึ้นมาได้ทำให้แกนิมิดเป็นดวงจันทร์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่ค้นพบว่ามีโครงสร้างแมกนิโตสเฟียร์หรือฟองสนามแม่เหล็กเป็นของตัวเองข้อมูลเหล่านี้เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อแกนิมิดจากก้อนน้ำแข็งที่ตายไปแล้วให้กลายเป็นระบบธรณีฟิสิกส์ที่มีชีวิตชีวาและมีความซับซ้อนอย่างน่าทึ่งความลับของแกนิมิดถูกเปิดเผยให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นผ่านงานวิจัยใหม่ล่าสุดที่เพิ่งตีพิมพ์ในวารสาร Astronomy and Astrophysics เมื่อยานจูโน่ขององค์การนาซาได้บินเฉียดแกนิมิดในระยะห่างเพียง 1,038 กิโลเมตรแม้การเฉียดใกล้ครั้งนี้กินเวลาเพียงไม่ถึง 15 นาทีแต่เครื่องมือ Ultra Violet Spectrograph หรือเรียกย่อๆว่า UVS บนยานนั้นได้บันทึกข้อมูลที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการวิทยาศาสตร์ทีมวิจัยนำโดยฟิลิปกุสบินและอเล็กซานโดรมอยราโนจากห้องปฏิบัติการฟิสิกส์บรรยากาศและดาวเคราะห์ LPAP แห่งมหาวิทยาลัยลีแยร์พบว่าแสงออโรราบนแกนิมิดไม่ได้เป็นเพียงม่านแสงที่ทอดยาวต่อเนื่องกันแต่ว่ามันแตกตัวออกเป็นโครงสร้างจุดสว่างเล็กๆขนาดประมาณ50กิโลเมตรเรียงร้อยต่อกันคล้ายกับลูกปัดออโรราการค้นพบโครงสร้างระดับไมโครจากความยาวคลื่น 130.4 และ 135.6 นาโนเมตรนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เชื่อมโยงพฤติกรรมของดวงจันทร์น้ำแข็งเข้ากับกระบวนการทางฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นบนโลกของเราอย่างแยกไม่ออกคำถามที่ตามมาคือลูกปัดออโรราเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและความลับนี้ก็เพิ่งถูกไขกระจ่างโดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันนำโดยดร.ซือหยวนอูซึ่งได้ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communication พวกเขาค้นพบว่าก่อนที่ลูกปัดออโรราจะปรากฏขึ้นและลุกลามกลายเป็นพายุออโรราที่รุนแรงจะมีสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าเกิดขึ้นเสมอนั่นคือรังสีระดับกิโลเมตรของออโรราหรือ AKR สัญญาณวิทยุ AKR นี้เกิดจากคลื่นอัลฟเวนที่พุ่งลงจากหางแม่เหล็กนำพากระแสพลังงานเข้าสู่บรรยากาศการรบกวนของคลื่นอัลฟเวนทำให้พลาสมาเกิดโครงสร้างที่เรียกว่าชั้นคู่ทางไฟฟ้าซึ่งทำหน้าที่เลื่อนตัวไปตามเส้นแรงแม่เหล็กและเร่งอนุภาคอิเล็กตรอนให้พุ่งชนบรรยากาศอย่างรุนแรง
กลไกนี้สร้างคลื่นวิทยุที่มีความถี่ขยับสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเป็นจังหวะซึ่งสอดคล้องกับระยะห่างที่สม่ำเสมอของลูกปัดออโรราพอดีการค้นพบนี้มีความสำคัญระดับมหากาพย์เพราะนักวิทยาศาสตร์พบสัญญาณวิทยุที่เลื่อนความถี่ในลักษณะเดียวกันนี้บนดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์และแน่นอนบนแกนีมีดนี่คือเครื่องยืนยันว่าพลศาสตร์ของพลาสมาและการเชื่อมต่อใหม่ของสนามแม่เหล็กเป็นกลไกสากลที่ทำงานเหมือนกันในทุกที่ไม่ว่าสภาพแวดล้อมบนดาวดวงนั้นจะแตกต่างกันเพียงใดเมื่อเราตระหนักว่าลูกปัดออโรราและสัญญาณวิทยุบนแกนีมีดทำงานด้วยกฎฟิสิกส์เดียวกับโลกเราจึงต้องหันกลับมามองปรากฏการณ์เดียวกันนี้บนโลกแสงออโรราที่แตกตัวเป็นเม็ดลูกปัดบนโลกคือสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าที่ชัดเจนที่สุดก่อนที่จะเกิดพายุย่อยของแม่เหล็กที่รุนแรงพายุเหล่านี้ถูกขับเคลื่อนด้วยลมสุริยะที่พัดมาจากดวงอาทิตย์ปะทะและเชื่อมต่อเข้ากับสนามแม่เหล็กโลกก่อนจะดีดตัวกลับและสร้างการระเบิดของอนุภาคพลังงานสูงพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศผลกระทบที่ตามมาไม่ใช่เพียงแค่แสงสีที่สวยงามแต่ว่าคือภัยคุกคามโดยตรงต่ออารยธรรมของมนุษย์การระเบิดของพลังงานสร้างกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่สามารถทำลายโครงข่ายไฟฟ้ารบกวนสัญญาณดาวเทียมนำทางและเพิ่มรังสีอันตรายเหตุการณ์ในปี 2022 ที่พายุแม่เหล็กนั้นทำให้ดาวเทียม Starlink กว่า 40 ดวงร่วงหล่นจากวงโคจรเป็นเพียงการเตือนแบบเบาๆเท่านั้นครับด้วยเหตุนี้คณะกรรมการวิทยาศาสตร์ว่าด้วยฟิสิกส์ระหว่างดวงอาทิตย์และโลกหรือ COSTEP จึงได้เริ่มโครงการ Scale Coupling Process in the Solar Terrestrial System สำหรับปี 2022 ถึง 2030 เพื่อศึกษาความเชื่อมโยงข้ามสเกลของพลาสมาเหล่านี้เป้าหมายก็คือการนำข้อมูลฟิสิกส์สากลที่เราเข้าใจจากสัญญาณวิทยุและการก่อตัวของลูกปัดออโรรามาพยากรณ์สภาพอวกาศให้แม่นยำยิ่งขึ้นเพราะหากโลกเผชิญกับเหตุการณ์มิยาเกะหรือเหตุการณ์พายุอนุภาคสุริยะขั้นสุดยอดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากและมีรูปแบบการเกิดที่ไม่สม่ำเสมอโดยมีอัตราการเกิดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ1ครั้งในทุกๆ400ถึง 2,400 ปีโดยเมื่อปีค.ศ. 775เป็นเหตุการณ์มิยาเกะครั้งแรกที่ถูกค้นพบโดยตรวจพบร่องรอยปริมาณคาร์บอนกัมมันตรังสีที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและผิดปกติในวงปีของต้นสีด้าญี่ปุ่นซึ่งหากเกิดขึ้นในปัจจุบันจะรุนแรงกว่าหลายสิบเท่าผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและการสื่อสารจะอยู่ในระดับหายนะความสวยงามที่เราเห็นบนแกนีมีดจึงเชื่อมโยงกับหายนะครั้งใหญ่บนโลกมนุษย์อย่างแน่นอนกลับไปที่แกนีมีดครับแม้ว่ามันจะต้องเผชิญกับพลาสมาที่เกรี้ยวกราดแต่ปรากฏการณ์ออโรราก็มอบกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งให้กับเราในการไขความลับเบื้องลึกของมันนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลสังเกตการสั่นไหวของแถบออโรราบนแกนีมีดและพบพฤติกรรมที่น่าประหลาดใจในขณะที่ดาวพฤหัสบดีหมุนรอบตัวเองสนามแม่เหล็กของมันจะทำให้แสงออโรราบนแกนีมีดต้องส่ายหรือโยกไปมาทว่าการส่ายที่สังเกตพบนั้นกลับมีปริมาณน้อยกว่าที่ควรจะเป็นข้อสรุปเดียวที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้คือภายใต้เปลือกน้ำแข็งของแกนีมีดมีมหาสมุทรน้ำเค็มซ่อนอยู่มหาสมุทรที่เป็นของเหลวและเป็นตัวนำไฟฟ้านี้ได้สร้างสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำเพื่อต่อต้านอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีทำให้การส่ายของออโรราลดลงคาดการณ์กันว่ามหาสมุทรแห่งนี้มีความหนาถึง100กิโลเมตรและอาจมีปริมาณน้ำมากกว่าน้ำบนพื้นผิวโลกทั้งหมดรวมกันเสียอีกโดยแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ชี้ให้เห็นโครงสร้างภายในที่ซับซ้อนคล้ายกับคลับแซนด์วิชที่มีชั้นของมหาสมุทรและชั้นน้ำแข็งต่างสถานะสลับซ้อนกันหลายชั้นลึกลงไปจนจรดแกนหินของดวงจันทร์หากเรายืนอยู่บนพื้นผิวอันหนาวเหน็บของแกนีมีดมุมมองที่เราเห็นจะสุดแสนแปลกตาเนื่องจากการล็อกด้วยแรงไทดัลทำให้แกนีมีดหันหน้าเพียงด้านเดียวเข้าหาดาวพฤหัสบดีตลอดดาวพฤหัสบดีจะลอยค้างฟ้าอย่างน่าเกรงขามโดยมีขนาดเชิงมุมกว้างถึง 7.5 องศาหรือใหญ่กว่าดวงจันทร์เต็มดวงที่เราเห็นจากโลกถึง15เท่าท้องฟ้าจะมืดสนิทไร้ซึ่งแสงกระเจิงเนื่องจากชั้นบรรยากาศที่เบาบางมีเพียงแสงสะท้อนสว่างจ้าจากดาวพฤหัสบดีและดวงอาทิตย์ที่หดเล็กลงเหลือเพียงเศษ1/5ของขนาดที่เราคุ้นเคยภายใต้สภาพแวดล้อมที่ดูสงบเงียบโอกาสในการค้นพบสิ่งมีชีวิตยังคงเป็นประเด็นที่ท้าทายวงการชีวดาราศาสตร์ปัจจุบันมีการพัฒนาดัชนีประเมินความน่าจะเป็นของความสามารถในการอยู่อาศัยได้ของดาวเคราะห์นอกระบบหรือเซฟี 2.0 ซึ่งรวมเอาปัจจัยของสนามแม่เหล็กและการกักเก็บชั้นบรรยากาศเข้ามาคำนวณอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกการที่แกนีมีดมีสนามแม่เหล็กช่วยปกป้องมหาสมุทรเอาไว้
ทำให้สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่าน้ำและพันธะไฮโดรเจนเป็นเหมือนปัจจัยพื้นฐานสากลของการมีชีวิตในจักรวาลเพราะพันธะไฮโดรเจนเป็นโครงสร้างที่มีความยืดหยุ่นระดับพลังงานที่พอเหมาะต่อการเกิดกระบวนการเร่งปฏิกิริยาและส่งต่อพันธุกรรมแกนีมีดจึงเป็นห้องปฏิบัติการชั้นยอดในการประเมินว่าเทหะวัตถุขนาดเล็กก็อาจรองรับชีวิตได้หากมันมีเกราะแม่เหล็กที่แข็งแกร่งเพียงพอท้ายที่สุดแล้วแกนีมีดเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นทั้งความสอดคล้องอันงดงามและภัยคุกคามของฟิสิกส์แห่งเอกภพข้อมูลอันมีค่าจากยานจูโน่และการค้นพบคลื่นวิทยุเตือนภัยออโรราที่เก็บเกี่ยวมาได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปตลอดกาลแต่ความกระหายรู้ของมนุษยชาติไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นองค์การอวกาศยุโรปได้ส่งยาน Jupiter Icy Moon Explorer หรือยาน JUICE เดินทางออกจากโลกไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2023 โดยมีเป้าหมายหลักคือการเดินทางไปถึงระบบดาวพฤหัสบดีในปี 2031 และท้ายที่สุดจะกลายเป็นยานอวกาศลำแรกที่เข้าสู่วงโคจรรอบดวงจันทร์แกนีมีดโดยเฉพาะในปี 2034 ยาน JUICE นั้นติดตั้งสเปกโทรกราฟรังสีอัลตราไวโอเลตแบบเดียวกับยานจูโน่ซึ่งจะเปิดโอกาสให้เราได้เฝ้าสังเกตการวิวัฒนาการของลูกปัดออโรราบนแกนีมีดอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานการศึกษาแกนีมีดนั้นตอกย้ำให้มนุษย์เห็นว่าเราอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มีความซับซ้อนแต่น่าหลงไหลกฎทางฟิสิกส์เดียวกันที่ขับเคลื่อนแสงออโรราที่สวยงามบนโลกและแกนีมีดก็คือพลังงานมหาศาลที่อาจส่งผลกระทบต่ออารยธรรมของเราเรียนรู้สิ่งนี้เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความจริงที่โหดร้ายและเพื่อตามหาที่ทางของเราที่รอคอยการค้นพบต่อไป